ดูมุมสูงนะครับกว่ารถเกรดจะทำงานก็นานนะผมเลยมาเก็บมุมต่ำให้ดูครับโอ้ดูครับ160Hครับแคปเซอร์วิล่าตัวนี้รถบด Xcmg ครับPD โอ้สั่นยันตับ